มีแรงต่อปากต่อคำแบบเนี้ยแสดงว่าหายดีแล้วนะ ผมไปแล้ว เอ้ย คุณจะทิ้งคนเจ็บแบบนี้ไว้จริงๆเหรอ สำออย ให้คุณอยู่เป็นเพื่อนผมก่อนดิอยู่กับผมก่อนได้ไหม